สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิ้นสงสัยไขให้กระจ่างนะคะวันนี้สิ้นสงสัยมีเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจใครหลายคนมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยค่ะคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าจู่ๆยอดนักรบที่เก่งที่สุดจาก2ซีกโลกต้องมาปะทะกันในที่ผิดทางผลมันจะออกมาเป็นยังไงลองจินตนาการตามนะปีพุทธศักราช 2173 ในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททองบรรยากาศในราชสำนักอยุธยาตอนนั้นมันมาคุสุดๆเลยค่ะคุณผู้ฟังกองอาสายกุลที่เคยเป็นมิตรแท้รบเคียงบ่าเคียงไหลกันมานานจู่ๆก็กลายเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ในสายตาผู้กุมอำนาจใหม่แต่ก่อนจะไปถึงฉากปะทะสิ้นสงสัยต้องขอพูดถึงตัวตึงของยุคนั้นก่อนค่ะนั่นคือยามาดะนากามาสะเรื่องราวของเขาเนี่ยเท่ยิ่งกว่าพระเอกการ์ตูนอีกนะคุณผู้ฟังเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นขุนนางใหญ่โตมาจากไหนเลยค่ะแต่เป็นเพียงคนแบกเสลี่ยงในญี่ปุ่นที่ตัดสินใจมาเสี่ยงโชคที่อยุธยาด้วยความขยันและจงรักภักดีเขาไต่เต้าจนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นถึงออกยาเสนาพิมุขคุมกองอาสาญี่ปุ่นกว่า800ชีวิตคุณผู้ฟังลองคิดดูสิคะคนต่างชาติที่กุมกำลังทหารที่มีวินัยที่สุดในโลกกลางราชธานีมันทั้งน่าเกรงขามแล้วก็น่าหวั่นใจไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะแต่พอหลังจากเขาเสียชีวิตลงซามูไรโรนินที่ลี้ภัยจากสงครามเซกิงาฮาระกลุ่มนี้พวกเขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าค่ะแต่มาพร้อมกับจิตวิญญาณบูชิโดและดาบคาตนะที่คมที่สุดในโลกแต่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงกลิ่นคาวเลียดที่หมู่บ้านญี่ปุ่นกำลังจะบอกเราว่าความคมเพียงอย่างเดียวอาจไม่ใช่คำตอบของชัยชนะบนแผ่นดินสยามค่ะทีนี้สิ้นสงสัยอยากชวนคุณผู้ฟังมาส่องอาวุธในมือของพวกเขากันชัดๆค่ะเพราะอาวุธเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวตัดสินชั้นดีเลยว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเริ่มต้นที่คาตนะของพี่ๆซามูไรเขาก่อนเลยค่ะในสายตาคนทั้งโลกคาตนะคือที่สุดแห่งงานอารศาสตร์ที่ฆ่าคนได้จริงๆเลยค่ะความแข็งของมันเนี่ยสิ้นสงสัยบอกเลยว่าไม่มีใครเทียบได้ค่ะเหล็กธรรมฮากาเนะที่ถูกตีทบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นหมื่นชั้นมันคมกริบขนาดที่เส้นผมหล่นผ่านก็ขาดได้เลยค่ะแต่คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าความแข็งที่มากเกินไปนั่นแหละคือจุดอ่อนร้ายแรงเมื่อมันต้องเดินทางมาถึงสยามค่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามสิ้นสงสัยนะคะคาตนะถูกออกแบบมาเพื่อพื้นที่อากาศเย็นและแห้งแบบญี่ปุ่นค่ะแต่พอเจอความชื้นระดับ 90% ของอยุธยาบวกกับอุณหภูมิที่ร้อนระอุฟิสิกส์ของโลหะมันเปลี่ยนไปนะคะเหล็กที่แข็งมากๆจะมีความเปราะสูงตามไปด้วยค่ะถ้าปะทะกันในองศาที่ผิดนิดเดียวคาตนะที่ว่าแน่ๆก็มีสิทธิ์หักสะบั้นเหมือนแก้วใบหนึ่งได้เลยค่ะทีนี้หันมามองดาบไทยทรงใบข้าวในมือนักรบอาตมาดของเราบ้างค่ะอย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกหลอกตานะคะเพราะนี่คือวิศวกรรมเพื่อการฆ่าในเขตร้อนที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะเหล็กน้ำพีที่เราใช้เน้นความเหนียวเป็นหลักค่ะมันยืดหยุ่นและรับแรงกระแทกซ้ำๆได้ดีเยี่ยมแถมจุดเด่นที่สิ้นสงสัยทึ่งมากๆคือจุดศูนย์กลางที่ค่อนไปทางปลายดาบค่ะคุณผู้ฟังจังหวะฟันของดาบไทยคือการฟันและบดเพื่อทำลายโครงสร้างศัตรูในจังหวะเดียวคุณผู้ฟังคิดเหมือนสิ้นสงสัยไหมคะว่าอาวุธที่สวยที่สุดอาจจะไม่ใช่อาวุธที่รอดได้ดีที่สุดเสมอไปค่ะใครเคยเห็นดาบไทยของจริงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับสิ้นสงสัยหน่อยนะคะอยากรู้จริงๆค่ะคุณผู้ฟังคะพักเรื่องดาบไว้แป๊บนึงนะคะเพราะสิ่งที่สิ้นสงสัยจะเล่าต่อไปนี้มันโหดกว่าคมดาบหลายเท่าเลยค่ะนั่นคือเรื่องของชัยภูมิค่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะในหนังซามูไรที่เราเคยดูกันเขามักจะดวลกันบนพื้นโรงฝึกไม้ที่แห้งสนิทใช่ไหมคะศาสตร์ EI จุดสึมันต้องการวางเท้าที่เป๊ะและมั่นคงมากๆค่ะแต่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในหน้ามรสุมมันคือดินเลนและโคลนตมที่ยวบยาบค่ะการทรงตัวที่เคยเป็นจุดแข็งที่สุดของซามูไรกลายเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆเลยค่ะคุณผู้ฟังตัดกลับมาที่นักรบไทยโดยเฉพาะหน่วยอาตมาดของเราค่ะเราถูกฝึกให้เคลื่อนที่แบบย่าง3ขุมค่ะคุณผู้ฟังมันคือการเดินที่เป็นวงกลมถ่ายน้ำหนักต่อเนื่องไม่เคยอยู่นิ่งให้เป็นเป้าสายตาเหมือนเสือที่ย่องเงียบๆบนพื้นที่เฉอะแฉะเลยละค่ะและเรื่องที่สิ้นสงสัยห่วงพี่ซามูไรที่สุดคือชุดเกราะค่ะคุณผู้ฟังชุดเกราะโยโรยหนัก 20-30 กิโลกรัมภายใต้อุณหภูมิ 38 องศาของอยุธยาใส่เดินแค่10นาทีหัวใจคุณก็จะเต้นเราเหมือนจะหลุดออกมาแล้วค่ะหรือที่เรียกว่า heat stroke นั่นเองค่ะในขณะที่นักรบไทยใส่เพียงผ้านุ่งรัดกุมเคลื่อนที่ไวปานสายฟ้าแล้วหายไปในเงาไม้ค่ะทีนี้มาถึงช่วงลุ้นระทึกแล้วค่ะคุณผู้ฟังวินาทีที่ความเงียบปกคลุมไปทั่วริมฝั่งแม่น้ำ
ซามูไรชักคาตานะออกมาดั่งประกายไฟค่ะในหัวของพวกเขาอาจจะนึกถึงฉากดวลที่ตัดสินกันด้วยเสี้ยววินาทีเหมือนในหนังของคุณอากิระคุโรซาวะอย่างนั้นเลยค่ะซามูไรเริ่มก้าวเดินอย่างสง่างามท่ามกลางโคลนตมสายตาจดจ่อไปที่นักรบไทยที่ดูเหมือนจะถอยร่นไปดาบถูกชูขึ้นฟ้าเตรียมปลิดชีพศัตรูเพื่อรักษาเกียรติยศแห่งบูชิโดแต่วินาทีนั้นเองค่ะนักรบไทยกลับทิ้งตัวลงกับพื้นโคลนดูเหมือนคนขลาดที่ยอมแพ้ซามูไรเงื้องดาบขึ้นสุดแขนเพื่อจะจบศึกนี้ให้สิ้นซากแต่เสียใจด้วยนะคะคุณผู้ฟังสิ้นสงสัยขอบอกเลยว่านี่คือสงครามจริงไม่ใช่การแสดงค่ะทันทีที่ซามูไรเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่เปิดโล่งเสียงกรองรบหยุดกึกและถูกแทนที่ด้วยเสียงระเบิดกำปนาที่ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนกองทัพอยุธยาไม่ได้ส่งนักดาบออกมาดวลคืนค่ะแต่เราส่งปืนใหญ่และปืนขาบศิลานับร้อยกระบอกที่ซุ่มรออยู่ในเงาดำล้อมไว้ทุกทิศทางเพราะสำหรับอยุธยาเกียรติยศไม่ได้อยู่ที่การดวลดาบสลักลายสวยงามค่ะแต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดบนแผ่นดินนี้ต่างหากค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อหมอกควันจากปืนใหญ่จางหายไปสิ่งที่เหลือทิ้งไว้ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้มีเพียงแค่ซากของคาตานะที่หักสะบั้นเท่านั้นนะคะแต่มันคือบทเรียนราคาแพงของประวัติศาสตร์ค่ะชุมชนชาวญี่ปุ่นค่อยๆลดบทบาทลงและยามาดะนากามะสะก็ได้กลายเป็นตำนานไปค่ะแต่คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าสิ่งที่สิ้นสงสัยทึ่งที่สุดคือการที่วัฒนธรรมของสองชนชาติได้หลอมรวมกันไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะดาบไทยบางทรงได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นหรือแม้แต่ขนมไทยบางชนิดก็มีที่มาจากชาวต่างชาติในยุคนั้นเองค่ะสุดท้ายนี้เรื่องราวการปะทะกันในครั้งนี้สอนให้เราเห็นว่าเกียรติยศนั้นสวยงามเสมอในตำนานค่ะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงความฉลาดและการปรับตัวคือสิ่งที่จะพาเราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะนักรบอยุธยาเลือกที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อรักษาบ้านเมืองด้วยกลยุทธ์ที่เหนือกว่าคุณผู้ฟังล่ะคะนิยามคำว่าเกียรติยศในใจของคุณผู้ฟังเปลี่ยนไปบ้างไหมคะหลังจากฟังเรื่องนี้ลองคอมเมนต์บอกสิ้นสงสัยหน่อยนะคะอ่านทุกข้อความแน่นอนค่ะขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับเราในวันนี้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีในทุกการตัดสินใจนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สิ้นสงสัยไขให้กระจ่างสวัสดีค่ะ